Rokaden Station. Please mind the gap between train and platform. ถึงสักทีนะลูคาเดนส์เราจะได้มาทำงานสักทีนะ อยากรู้จังเลยว่าสปีดบิลรอบนี้จะมาเป็นไม้ไหนเชียว Vinay Nuch Quos. Olakuma Fej. Yimpel Swabe. Arbo Shoy. Nelfi Nuba. Seneca Finave. Hezbollah Bernina. Lumbik Wixen. Swinja Yao Jit. สวัสดีเอเลนาเป็นไงบ้าง หวัดดีลูคัสเข้ามานั่งนี่เลยรอตั้งนานแน่เอาละคอนนัดขอจินแอนโทนิก2 ที่ค่ะ 2 เมนูคลาสสิกเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับ มีความเข้มข้นพอให้กับบทสนทนาน่าสนใจขึ้น อย่างที่ฉันบอกแหละลูคัสฉันกำลังย้ายไปที่บัวนาวิสตาเพื่อเป็นผู้จัดการใหม่ให้กับแซมแอนด์พาร์ทเนอร์ฉันลาออกจากซีเอล่าเพื่อไปทำงานกับเมนเทอร์ของฉันที่นั่นนะดังนั้นนี่คือคุณแล้วล่ะคุณในตำแหน่งของผู้จัดการคนใหม่ คุณเรียกผมมาเนี่ย เพราะว่าจะให้ผมทำงานที่คุณค้างไว้ใช่ไหมล่ะ ก่อนที่คุณจะออกจากบริษัทไป มันไม่ใช่แค่งานค้างนะลูคัสฉันอยากทำงานกับแกเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะย้ายออกไปโธ่ไม่น่าไปเร็วเลยนะแกเนี่ย ไม่น่าเลย ฉันย้ายบริษัทจ้ะไม่ได้ตายค่ะ แต่ว่าเราทำงานคนละที่กันน่ะ เราก็จะรู้สึกเหมือนห่างเหินกันหรือเปล่านะ บริษัทใหม่ของแซมก็อยู่ตรงแค่บัวนาวิสตาเองก็แค่2 สถานีรถไฟฟ้า MRT เองก็ยังมานั่งกินเหล้ากับนายได้เหมือนเดิมนี่ที่ร้านคอนแลดเหมือนเดิมก็ไม่ได้ไปไหนไกลนี่ แล้วงานของเธอคืออะไรเหรอ ฉันสงสัยจังเลยทำไมต้องมาที่โลคาเดนส์ด้วยเป็นตึกเก่าหลังหนึ่งจากนี้ไม่ไกลหรอกตอนนี้มันก็ค่อนข้างจะทรุดโทรมแล้วก็ไม่ค่อยมีความหลากหลายในการใช้งานทางเทศบาลเมืองเลยติดต่อมาเพื่อให้เรารีโนเวทครั้งใหญ่เพื่อให้มันรู้สึกว่ามีการใช้งานได้หลากหลายมากขึ้นและตอบโจทย์มากขึ้น จินแอนโทนิก2 ที่ได้แล้วครับ โอเคขอบคุณมากนะรูปหล่อคอนแลดเอาล่ะเรามาเริ่มวางแผนกันเลยดีกว่าว่าเราจะออกแบบยังไงนะมาคุยกันเลย ดื่มแด่ความคิดสร้างสรรค์ It always morning somewhere in the world สวัสดีครับผม Morning Star ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม The Sims 4 ครับ โดยอาคารที่จะมาสร้างวันนี้คืออาคารแบบ Mixed Use ครับผม Mixed Use คือ1 สถานที่ครับผมที่มีฟังก์ชันหลากหลายมากกว่าแค่ฟังก์ชันเดียว อย่างเช่นว่าใน1พื้นที่จะมีพื้นที่อยู่อาศัยห้างร้านค้ามีออฟฟิศและมีพื้นที่สันทนาการต่างๆครับผมใน1พื้นที่เอาละก่อนอื่นเราจะมาวางแปลนแบบคร่าวๆกันก่อนแล้วก็ค่อยๆเชฟไปทีละนิดทีละหน่อยอะไรอย่างนี้ทางเข้าสวยๆตรงนี้สักมุมหนึ่งเดี๋ยวผมกำลังนึกอยู่อาจจะทำอย่างนี้น้องเป็นไรประตูกระจกสีขุ่นมากเลยคุณ EA Oh my god. กระจกสีแย่มากเลยไอ้ข้างในสวยนะแต่ไอ้ด้านนอกเนี่ยแสงเงาไม่ได้เรื่องเลยนะอันนี้ต้องบอกตามเนื้อผ้านะแล้วก็จะใช้หน้าต่างของผ้าเอทูแล้วกันนะเพราะว่ามันได้ฟิลที่เราอยากได้ดีทำไมหน้าต่างของเขาทำไมหน้าต่างมันถึงเป็นงั้นวะไม่สวยเลยทำไมหน้าต่างคุณทำไม่เท่ากันEA Oh my god. You have one job นะทำไมมันไม่เท่ากันนะ ทำไมไม่เท่ากันทำไมมันได้ความรู้สึกเหมือนเต็มบานดีแบบว่าดูสิก็จะทำเป็นตู้โชว์เคสตรงนี้นี่
ให้มันเหมือนเป็นหลืบๆตรงนี้หน่อยฮะอาจจะมีคนสงสัยนะว่าทำไมตั้งอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมทำเลยให้ดูเลยว่ามันจะทำอะไรกัน Head to work กัน Head to work display shelf ตัวนี้เอาว่าเพิ่มโวลูมเพิ่มความสูงหน่อยไม้เบิร์ดก็สวยนะไม้เบิร์ดก็สวยไม้เบิร์ชก็สวยนะก็สวยทำไมวะรู้ไหมว่าไม้เบิร์ชมันคืออะไรมาดูกันเลยดีกว่าคุณเคยสร้างบ้านอยู่แล้วก็ตั้งใจจะแต่งสวนแบบว่าหลังบ้านอะไรอย่างนี้แล้วก็คุณก็มาเจอกับต้นไม้หน้าตาแปลกๆอย่างเช่นอย่างนี้ที่ว่าทำไมต้นไม้มันเนื้อสีขาวๆแปลกๆอย่างนี้จังนั่นแหละคือต้นเบิร์ชคือไม้ผัดใบที่มีที่กำเนิดในยุโรปเอเชียและอเมริกาเหนือมีลักษณะเด่นคือเปลือกสีขาวหรือเงินที่ลอกเป็นแผ่นบางได้และทรงตัวเรียวสูงดูสง่างามมันเติบโตในภูมิอากาศเย็นและชอบดินที่ระบายน้ำดีมีความเป็นกรดเล็กน้อยไม้เบิร์ชมีสีอ่อนและละเอียดเรียบเหมาะกับการที่จะนำมาทำเฟอร์นิเจอร์ไม้อัดและพื้นไม้มันจะมีสีขาวสวยงามมากแบบว่าขาวมินิมอลมินิใจครับผมไม้เบิร์ชอาจจะไม่ค่อยทนความชื้นได้เท่าไหร่นักจึงไม่ค่อยนิยมนำใช้ภายนอกมันจะชอบใช้ในภายในมากกว่าก็จะมีแต่แบบตัวโตๆอยู่นะครับว่าถ้าจะใช้ไม้เบิร์ชภายนอกนั้นก็ควรจะมีสารเคลือบหรือว่าเป็นวัสดุที่ว่ามันถูกเคลือบเรียบร้อยแล้วเพื่อเหมาะสำหรับการใช้ภายนอกครับผมแต่ว่าถ้าเราเอาไม้เบิร์ชมาตั้งข้างนอกแบบว่าเปล่าๆเลยโดยไม่มีการป้องกันก็คือจะถูกแบบว่าสภาพอากาศทำให้เน่าเสียหรือว่าผุพังได้ครับผมเปลือกไม้มีความสวยงามใช้ปลูกประดับสวนได้ดีมากโดยเฉพาะในภูมิอากาศเย็นหรือชื้นในงานจัดสวนนั้นต้นเบิร์ชมีความให้ความรู้สึกเหมือนสงบเรียบง่ายและก็ดูมีเสน่ห์แบบธรรมชาติเพราะว่ามันจะมีแพทเทิร์นแบบว่าสวยๆมีขาวตัดดำครับผมมันแบบว่าทำให้สวนดูแบบว่ามีความแบบว่าดูธรรมชาติดูสงบเงียบดูแบบว่าเหมือนเป็นงานศิลปะครับผมเพราะต้นไม้สีขาวทำให้รู้สึกว่ามันดูชิลดูคามไปหมดเลยเหมาะกับทำสวนมินิมอลแล้วก็สวนสไตล์สแกนดิเนเวียเขตหนาวครับผมอันนี้ผมจะขอว่าใส่ของเต็มที่ไปเลยนะเพราะว่าเราก็อยากแบบว่าแต่งบ้านเต็มที่ไปเลยแต่งบ้านเต็มที่ในที่นี้ก็คือใช้ภาคเสริมแบบว่าโอ้โหแทบจะครบทุกภาคละมั้งขออภัยไว้ล่วงหน้าครับผมสำหรับคนที่ว่าอยากโหลดไปใช้อาจจะต้องมีภาคเสริมแบบว่าหลายภาคนิดนึงในการแบบว่าโหลดมาแล้วเล่นได้แบบว่าเต็มที่สมบูรณ์แบบ 100% เนี่ยอย่างนั้นเลยครับมีขายกีตาร์ด้วยกีตาร์我们还有吉他的เอาเลยไหนๆก็จะไปเต็มสูบแล้วใส่ไอ้ทุกภาคนี่ดูดีไหมล่ะ Beautiful. แล้วฉันก็งงกับไอ้ชั้นวางของเนี่ยไอ้ชั้นเนี่ยฉันเห็นไอ้ตัวอย่างก็คือวางหุ่นรองเสื้อได้แต่ว่าไอ้ของจริงมันวางนู่นวางนี่อะไรไม่ได้เลยอย่ามั่วมันวางได้กี่โมงเนี่ยฮะมันไม่เคยวางได้อย่ามโนก็จะเอาเครื่องเสียงมาวางครับผมให้มันรู้สึกเหมือนเป็น Windows Display ตั้งสินค้าขายแบบว่าเราขายสเตอริโอเราขายสปีกเกอร์เลยประมาณนี้ครับผม
อ่าแล้วก็ใส่ไฟซ่อน hidden light อ่ะของถ้า high school year นี่เนี่ยแล้วก็ใส่ไฟด้านนอกเฮ้ยก็สวยนะอุ้ยบักมันมองข้างนอกสวยอะแต่ถ้ามุมเฉียงเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยอะไม่เอาดีกว่าอย่างนี้ไม่ล่ะก็ได้นะนี่เป็นไฟซ่อน Oh, yeah. ก็สวยดีน่ารักแล้วก็พื้นฉันชอบพื้นหินมากๆเพราะฉันไม่รู้สิรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ของเขาอะพื้นกระเบื้องไม่ใช่พื้นหินสิกระเบื้องเฮ้ยนี่ก็สวยนะเฮ้ยแต่ว่าอาคารเก่าอะต้องทูรัสโซหรือเปล่าวะทูรัสโซก็สวยนะก็ประมาณนี้ตัดขอบหน่อยนี่ก็เลิศนะพอมันเป็นอย่างนี้แล้วก็ทูรัสโซฉันก็ไม่ปล่อยกับทูรัสโซเนาะฉันชอบมากเลยอ่ะเอาประมาณนี้กันสีในเกมอย่างแก่แต่ว่าของจริงเนี่ยถ้าพื้นอย่างเงี้ยเลิศมากเลย